สวัสดีจ้าวันนี้จอยชาแนลมาแล้วจ้าวันนี้จะมากินตำทะเลจ้ะนี่ตำทะเลเนี่ยทำกุ้งปลาหมึกจ้ะเผ็ดเลยจ้าพักก็มาเป็นสวนพักมาเป็นสวนเลยจ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อนี่พักมาเป็นสวนเลยจ้ะวันนี้ทำตำทะเลจ้าโอ้ยอร่อยมีขนมจีนด้วยจ้ะขนมจีนก็เป็นถาดเลยจ้ะเอาให้ดูจ้ะตำนั่นขนมจีนเลยเอามาไว้แก้เผ็ดจ้าพี่น้องมากินเด้อจ้ะกินนำกันจ้ะตำกุ้งตำปลาหมึกพักขอโทษด้วยจ้ะปลาหมึกตัดเอาจ้ะไม่ทำเป็นตัวกินเคี้ยวไม่ค่อยแหลกตำด้วยเลดี้จ้ะกุ้งจ้ะหาจิ้มน้ำเหมือนกันขอโทษขออภัยเด้อแต่เป็นมือปลาหมึกเอาขนมจีนหน่อยหนึ่งจ้ะขนมจีนมันเป็นยาแก้เผ็ด
วันนี้อากาศดีดีนั่งกินไปก็ดูวิวไปจ้ะเพื่อนกับพากันกลับเมืองไทยเมื่อแต่ไม่ได้กลับคนเดียวเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาจ้ะอยากจะกลับบ้านเหมือนกันกินทำกันเด้อพี่น้องเอาขนมจีนเจ้าก็นำเนี่ยก็เจ็บนะเอาขนมจีนเจ้าน้ำยำใส่พริกตัวนี้เนี่ยประมาณ7 เม็ดอันนี้พักฝรั่งเราดูพักอะไรมันจะออกท่านหน่อยหนึ่งจ้ะซาขมปลาหมึกต้องเคี่ยวนานๆไม่แหลกจ้ะตั้งแซ่บตั้งเป็ดจ้ะ
ตำมั่วเลยวันนี้จ้ะพี่สาวบอกว่าตำกุ้งตัวใหญ่ๆดีกว่าตัวใหญ่ก็กินไม่ไหวโอ้ยพี่น้องเผ็ดเผ็ดมากเลยจ้ะน้ำตาจะออกเลยตั้งกินตั้งร้องพี่น้องเลยพี่น้องเลยจะร้องให้ละจ้ะ
มันอยากกินแซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ดพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดติดตามนะเจอจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยจ้ะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ให้ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ค่ะจอยชาแนลก็ขอขับกราบขอบพระคุณเด้อจ้ะสวัสดีจ้าเจอกันคลิปใหม่เด็กแต่พี่น้องขอบคุณค่ะ